แอมจิรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Wuxi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-HT213G พัฒนามาจากตัว 2G ครั้งหนึ่งเพิ่มลูกเล่นแพรวๆแต่เสียงจะเป็นยังไงไปดูกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วโดยแอมจิ๋วที่ผมนำมารีวิวนะครับจะเป็นแอมจิ๋วของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า ZK-HT213G โดยตัว HT213G ตัวนี้นะครับจะเป็นแอมจิ๋วแบบ 2.1 Channel มีกำลังขับรวมอยู่ที่540 วัตต์ครับจะแบ่งเป็นในส่วนของตัวช่องลำโพงขวา160ช่องลำโพงซ้าย160แล้วก็ในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์อีก220 วัตต์ครับก็รวมกันเป็น540 วัตต์เนาะโดยกำลังขับที่บอกไปนะครับจะเป็นกำลังขับแบบวัตต์ AMS นะครับผมไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะโดยตัว HT213G นะครับเขาจะเปิดตัวมาเพื่ออัปเกรดตัว HT212G นะครับผมซึ่ง HT212G ผมรีวิวไปเมื่อประมาณสัก3เดือนก่อนนะครับมาเดือนที่4 HT213G ก็เปิดตัวมาแล้วนะครับผมถือว่าใครที่ซื้อไปก่อนก็หลังหักกันไปนะครับเนื่องจากว่าตัว HT212G เนี่ยเอาจริงๆเขาก็ทำมาดีนะครับแต่ว่าเขาไม่มีในส่วนของตัวช่องซับเอาให้นะครับผมเนี่ยเวลาคุณจะไปต่อซับเอาคุณก็ต้องไปจัมป์ผ่านภาคปีกันเอาอีกเนาะมันจะไม่เหมือนพวก TB21F หรือว่าจะเป็นตัว AS21P นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัว HT212G เนี่ยเขาจะไม่รองรับตัว Wuxi Audio App นะครับแต่ว่า HT213G รุ่นนี้นะครับผมเนี่ยที่กำลังรีวิวเนี่ยเขาแก้จุดนั้นมาหมดเลยนะครับเขามีในส่วนของตัวช่องซับเอาให้เขารองรับ Wuxi Audio App เรียบร้อยนะครับผมถ้าใครซื้อไปก็ยินดีด้วยนะครับคุณล้างหักครับผมโอเคในส่วนของตัวราคานะครับผมก็ได้มาราวๆสักประมาณ 1,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในส่วนของตัวร้านท่านทรงธรรมสออักษรได้นะครับราคาก็เปิดมาใกล้เคียงกับตัว 2G เลยครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมกับขนาดตัวของ HT213G ตัวนี้ครับอันดับแรกเรามาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับในส่วนของตัวหน้าตาตัวกล่องก็เป็นกล่องลังกระดาษสีขาวปกตินะครับสกรีนคำว่า HT21 แล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า 3G มานะครับแต่ผมลองส่องเข้าไปด้านล่างแล้วมันจะเป็นกล่องตัว 2G ครับผมเขาแปะสติกเกอร์มาทับเลยนะแล้วก็ระบุว่าเป็นแรมแบบ 2.1 นะครับแล้วจะบอกว่ามีกำลังขับ 160/2 เนี่ยจะเป็นของ IL Channel ครับในส่วนของตัวซับนี้220 วัตต์นะครับก็มีสกรีนมาแค่นี้แหละครับผมไม่มีคู่มือไม่มีอะไรให้มานะเปิดกล่องมาเลยก็จะเจอตัวชุดของแถมนะครับโดยเขาจะใส่ตัวของแถมไว้ในถุงซิปล็อกนะเขาจะแถมในส่วนของตัวปุ่มวอลลุ่มมา5ปุ่มนะครับเป็นปุ่มแบบพลาสติกชุบโครเมียมเหมือนเดิมนะแล้วก็แถมแจ็คไฟเลี้ยงมาให้ด้วยนะครับผมที่เป็นแจ็คไฟเลี้ยงคล้ายๆกับพวกปีรถยนต์นะครับมันสามารถถอดเข้าถอดออกได้ครับแล้วก็ถัดมานะครับจะเจอในส่วนของตัวแอมอยู่ในถุงกันกระแทกนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับโดยเวอร์ชันที่ผมซื้อมานะครับเขาจะไม่แถมตัวเคสมาไม่แถมพวกไขควงมานะเขาจะได้แค่ตัวชุดปุ่มวอลลุ่มแล้วก็ตัวแอมเลยนะครับถ้าหากเป็นชุดที่แถมตัวแผ่นเพจด้านบนด้านล่างแล้วก็ไขควงมาเนี่ยราคามันจะอัพไปประมาณสัก100 บาทนะครับผมแต่ว่าของที่เข้ามาล็อตแรกเนี่ยเขาจะได้เป็นตัวแอมเพียวๆก่อนนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนส่วนพวกรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานอาจจะตามมาทีหลังนะครับอันนี้ให้เดานะเนื่องจากว่าผมเพิ่งซื้อมาเป็นล็อต Day 1นะครับผมก็คือล็อตแรกเลยที่เขาทำมานะอันนี้ก็คือหน้าตาของตัวแอมนะครับเดี๋ยวให้เทียบกับตัว HT212G นะนี่ก็คือตัวเก่านะครับ 2G นี่ก็คือตัวใหม่เอาง่ายๆก็คือว่าขนาดมันเท่ากันเด๊ะๆเลยครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าวอลลุ่มก็เท่ากันหมดเลยนะถ้าคุณจะซื้อไปอัปเกรดเนี่ยเอาไปแทนของเก่าได้เลยนะครับผมเอาไปใส่ตัวเพจเก่าได้เลยนะประมาณนี้ในส่วนของตัว PCB ก็เป็นแบบดำด้านนะครับสวยงามครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะแกะฮีทซิงค์ให้ดู IC ขยายข้างในนะครับว่าเขาจะใช้เป็นเบอร์เดิมไหม
โอเคครับผมก็ได้ทำการแกะตัวฮีทซิงค์ออกมาเรียบร้อยนะครับวิธีการแกะก็ไม่ยากครับในส่วนของตัวขาล็อกฮีทซิงค์เนี่ยมันจะเป็นขาแบบนี้นะครับมันจะเป็นหมุดเอาไว้ยึดกับตัว PCB ครับเวลาคุณจะแกะไอตัวฮีทซิงค์เนี่ยคุณก็ต้องเอานิ้วกดให้มันยุบลงไปนะครับแล้วก็ค่อยถอนมันขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนที่เรายกฮีทซิงค์ออกมาเนี่ยถอดปลั๊กพัดลมออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปกระชากกันขาดเนาะพัดลมก็เป็นขนาดเล็กๆครับฮีทซิงค์ก็ขนาดเล็กๆแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับมันเอาความร้อนของ IC ได้อยู่สบายๆนะครับผมเนื่องจากว่า IC ตัวนี้มันไม่ร้อนครับในส่วนของตัวซิลิโคนนำความร้อนก็ทามาให้ค่อนข้างที่จะเลอะไปนิดนึงนะครับผม น่าจะรีบมั้งทาเลอะโอเคอันนี้ก็คือหน้าตาของตัว IC ครับในส่วนของตัว IC เขาจะให้มาอยู่2ตัวนะครับซึ่งทั้ง2ตัวจะแยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนนะครับผมตัวขวาเนี่ยเขาจะต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอครับเอาไว้ขับในส่วนตัว IF Channel ส่วนตัวซ้ายเนี่ยเขาจะต่อวงจรมาเป็นโมโนครับเอาไว้ขับในส่วนตัว Subwoofer ซึ่งทั้ง2ตัวนะครับจะเป็นใน C เบอร์เดียวกันนะครับผมก็คือเบอร์ TDA 7498E ครับซึ่งเบอร์นี้ก็จะใช้กับพวกแอมจิ๋วอย่างตัว HT21 ตัวแรก HT212G HT22 แล้วรวมถึงรุ่นใหม่อย่างตัว DAS A1 นะครับผมก็ใช้IC TDA 7498E ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Data Sheet ของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับ IC เบอร์นี้นะครับผมจะเป็น IC Card D ครับในส่วนตัวกำลังขับนะครับถ้าตัว IC นะครับเขาต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปขับที่4โอห์มนะครับแล้วก็ไฟ36โวลต์มันก็จะได้กำลังขับสูงสุดข้างละ160วัตต์นะครับผมก็คือ160บวก160นั่นแหละแล้วก็ถ้าหากเขาต่อวงจร IC มาเป็นโมโนนะครับเอาไปขับที่3โอห์มไฟ36โวลต์เขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่220วัตต์ครับในส่วนของเรื่องไฟเลี้ยงที่เขารองรับนะครับเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC นะครับตั้งแต่ย่าน 14-36 โวลต์นะซึ่งกำลังขับที่ผมบอกไปนะครับถ้าคุณอยากได้กำลังขับสูงสุดคุณก็ต้องไปใช้ไฟ36โวลต์นะครับไม่ใช่ว่าเราใช้ไฟที่14โวลต์24โวลต์มันก็จะได้กำลังขับสูงสุดนะอันนี้ไม่ใช่นะครับคุณต้องไปใช้ไฟที่36โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะมีกราฟให้ดูครับซึ่งกราฟนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเตอริโอครับจะเห็นได้ว่าเราก็ต้องใช้กำลังไฟสูงสุดนะครับผมมันถึงจะได้กำลังขับสูงสุดนะกราฟต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวโมโนครับผมอันนี้ก็เหมือนกันกับตัวสเตอริโอเลยครับคุณต้องใช้กำลังไฟที่36โวลต์ครับมันถึงจะได้กำลังขับสูงสุดครับผมในส่วนของตัว Data Sheet ก็มีประมาณนี้ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการรองรับ Input สัญญาณครับซึ่ง MCU ตัวนี้สามารถรองรับได้ทั้งหมด3ช่องทางครับช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธนะครับผมเขาจะใช้ชิปบลูทูธเป็นชิปของทาง JL ครับเป็นชิปตัวใหญ่ด้วยซึ่งชิปตัวใหญ่นะครับเขาจะรองรับ Wuxi Audio App ด้วยนะครับผมแต่ผมไปลองมาแล้วแหละมันไม่สามารถปรับ EQ ได้นะครับมันสามารถปรับพวก Input ต่างๆแล้วก็เปลี่ยนชื่อบลูทูธนะครับผมก็น่าเสียดายเนาะน่าจะปรับพวก EQ ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเวอร์ชันบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 5.0 ครับข้างๆตัวชิปบลูทูธนะครับเขาก็จะมีเสาอากาศบลูทูธให้ในตัวนะครับผมไม่ต้องไปต่อแยกนะแต่ว่าถ้าหากใครจะต่อแยกเนี่ยเขาจะมีจุดให้จ้ำเต้ารับไอตัวเสาสัญญาณนะครับถ้าคุณต้องการระยะรับสัญญาณเพิ่มคุณก็ซื้อเต้ารับมาปะกีใส่แล้วก็หาไอตัวเสามาเสียบได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ยากนะแล้วก็ช่องทางถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว Input แบบ Analog นะครับซึ่ง Input แบบ Analog เนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด2ช่องทางครับช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว AUX 3.5 มิลครับตรงนี้เลยช่องทางถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว3พินครับโดย3พินก็เป็น R G แล้วก็ L นะครับผมก็คือช่องลำโพงขวากาวแล้วก็ช่องลำโพงซ้ายแค่นั้นแหละครับแต่ว่าเขาจะไม่ใส่ตัวขามาให้นะให้คุณไปบัดกีไอตัวสายลงตรงนี้เองนะครับหรือว่าไปซื้อตัวเต้ามาให้เสียบนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะน่าจะใส่เต้า3พินมาแต่แรกนะครับ เนี่ยแหละครับผมวูชิเขาก็บางอย่างก็ทำเกือบจะดีแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่ดีนะน่าจะใส่เต้ารับมาให้นะมันจะได้จบนะครับไม่ต้องไปทำเองเนาะแล้วก็ช่องทาง Input ช่องทางที่3นะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัวด้านหน้าครับเป็น USB Flash Drive นะตรงนี้
ซึ่ง USB Flash Drive ตัวนี้นะครับสามารถรองรับตัวไฟล์ Lossless ได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟล์ FAT ไฟล์ WAV เล่นได้หมดนะครับไม่มีปัญหาเลยช่องทางก็มีให้ครบเลยครับผมถัดมาดูในส่วนของตัว Front Panel กันเลยนะครับในส่วนของตัว Front Panel ก็จะเป็นจุดที่ปุ่ม Volume EQ เขาอยู่กันนะครับโดยเขาจะให้มาอยู่ที่5 Volume นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าแต่ละ Volume มีหน้าที่อะไรนะครับโดย Volume 2 ตัวด้านซ้ายนะครับจะเป็นของลำโพง Subwoofer นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Frequency EQ อันนี้ก็จะเป็น Volumeแล้วก็2ปุ่มนี้นะครับจะเป็นของ IL Channel ครับปุ่มนี้จะเป็นปรับเสียงแหลมปุ่มนี้จะเป็นปรับเสียงเบสส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็น Main Volume ซึ่งปุ่ม Main Volume จะเป็นปุ่มเปิดปิดในตัวนะครับเนี่ยมีป๊อกแป๊กก็คือว่าถ้าทวนเข็มนาฬิกามาสุดดังแป๊กนี่ก็คือปิดนะเวลาเราจะเปิดก็แค่หมุนตามเข็มขึ้นไปนะครับแค่นี้แหละไม่สามารถกดลงไปได้นะครับแล้วก็ไหนๆมาดูด้านหน้าแล้วนะครับมาดูจากซ้ายไปขวานะอันนี้ก็เป็น USB Flash Drive อย่างที่ผมบอกนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นไฟสถานะของเครื่องนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นคันโยกครับเอาไว้เปลี่ยนเพลงครับไปหน้าถอยหลังกดครั้งเดียวก็เป็น Play Pause นะครับกดแช่นี้น่าจะเป็นสลับโหมดนะถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ครับสำหรับตัว Front Panel ต่อมาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel กันครับซึ่ง Back I/O Panel ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมการเชื่อมต่อต่างๆนะครับถ้าหากไล่จากซ้ายไปขวานะครับอันนี้ก็จะเป็น Input แบบ Analog ครับตัว3พินแล้วก็ตัว AUX 3.5 มิลตรงนี้ก็เป็นเสาสัญญาณบลูทูธติดเครื่องตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว Terminal เอาไว้ต่อตัวลำโพงนะครับในส่วนของตัวคู่ Terminal นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกด้านล่างให้ดูนะโดยคู่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นของลำโพงซับคู่ตรงนี้ก็เป็นของช่องลำโพงซ้ายคู่ตรงนี้ก็เป็นของช่องลำโพงด้านขวานี่ประมาณนี้ในส่วนของตัวค่า Impedance ที่เขาแนะนำให้เชื่อมต่อนะครับตัว RL นะครับคุณต้องใช้มากกว่า4โอห์มขึ้นไปนะครับก็คือ 4-8 โอห์มก็เลือกใช้งานเอาเลยครับในส่วนของตัว Subwoofer เขาแนะนำที่3โอห์มขึ้นไปนะครับก็ไม่ควรต่ำกว่า3โอห์มนะซึ่งที่ผมบอกไปนะครับที่ใช้ตัว RL 4 โอห์มขึ้นไปแล้วก็ตัวซับ3โอห์มขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถใช้ไฟได้ถึง36โวลต์เลยนะครับแต่คุณจะไปลงต่ำกว่า3โอห์มไม่ได้นะสำหรับตัวซับแล้วก็ตัว RL คุณจะไปลงต่ำกว่า4โอห์มไม่ได้นะครับถ้าคุณไปลงต่ำแล้วคุณไปใช้ไฟที่36โวลต์มันจะทำให้ตัว IC ขยายไหม้นะครับเนื่องจากว่าตัว IC ขยายเขาไม่สามารถลง2โอห์มได้นะครับผมแต่ว่ามันก็มีวิธีที่ลงได้นะเนื่องจากว่าถ้าหากเราจะลง2โอห์มจริงๆนะครับคุณก็ต้องใช้ไฟไม่เกิน21โวลต์นะครับผมคุณสามารถลงซับ2โอห์มลงกลาง 2-3 โอห์มได้นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าการใช้แรงดันไฟต่ำๆมันก็จะได้กำลังขับไม่เต็มที่นะครับผมก็แนะนำให้ต่อซับที่ประมาณ4โอห์มขึ้นไปก็ได้ครับกลางก็4โอห์มขึ้นไปครับแล้วก็ไปใช้ไฟที่36โวลต์เลยมันจะได้กำลังขับที่แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมแล้วก็มันจะเซฟตัว IC ไม่ให้มันพังง่ายๆครับซึ่งผมใช้มาแบบนี้นะครับยังไม่พังสักตัวนะสำหรับตัว IC TA7498E เนี่ยเพราะว่าถ้าผมจะลง2โอห์มผมก็ใช้ไฟไม่เกิน21โวลต์ครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวค่า Impedance แล้วก็2ช่องตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวช่องไฟเลี้ยงครับไฟเลี้ยงคุณสามารถต่อเข้าช่องไหนก็ได้นะครับช่องเนี้ยมันจะเป็นตัวไฟเลี้ยงที่คุณต้องนำเต้ารับที่เขาแถมมาเสียบนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับตัวของปีรถยนต์เนี่ยจะเสียบยากนิดนึงนะครับเนื่องจากมันเป็นของใหม่นี่เข้าไปแบบนี้ครับมันจะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับดูดีๆนะส่วนตรงนี้มันจะเป็นแจ็ค DC นะครับผมเป็นแบบ 5.5 คูณ 2.1 นะก็คือตัวเล็กนั่นแหละแล้วก็ข้างหลังนะครับเขาจะมีไดโอดให้ด้วยครับเอาไว้กันต่อขั้วผิดในส่วนของตัวไฟเลี้ยงที่เขารองรับนะครับเขาจะรองรับตั้งแต่ย่าน15โวลต์ถึง36โวลต์นะครับก็เวลาใช้แรงดันไฟอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าหากคุณต่อซับ 4-8 โอห์มกลาง 4-8 โอห์มคุณก็สามารถใช้ไฟได้สุดถึง36โวลต์เลยนะแต่ว่าถ้าหากคุณจะไปลงต่ำกว่าสเปคที่ผมบอกไปนะครับคุณก็ต้องใช้ไฟไม่เกิน21โวลต์นะครับอย่าไปใช้เกินนะถ้าคุณลงโอห์มต่ำเดี๋ยวมันจะไหม้ได้นะครับ
ถัดมาดูในส่วนของจุดเด่นของแรมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับจุดเด่นเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมครับซึ่งการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยก QCC การเชื่อมต่อตัวปีไมค์หรือว่าจะเป็นตัวปีโทนได้แบบว่าง่ายดายมากนะครับผมโดยเขาจะให้2ช่องตรงนี้มานะช่องบนเนี่ยเขาจะเป็นตัวเอาต์พุตของชิปบลูทูธนะครับผมช่องล่างเนี่ยเขาจะเป็นอินพุตของตัวภาคปีด้านล่างครับก่อนที่จะไปเข้าในส่วนของตัวภาคขยายตรงนี้ครับผมเนี่ยเขาจะให้2ช่องตรงนี้มาเพื่อว่าเวลาเราต่อตัวบลูทูธแยกนะครับคุณก็สามารถนำตัวบลูทูธแยกมาเชื่อมต่อเข้าตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าถ้าเป็นการต่อปีไมค์นะครับคุณสามารถต่อช่องด้านบนเนี่ยวิ่งไปเข้าในส่วนของตัวปีไมค์ก่อนแล้วก็เอาสัญญาณจากตัวปีไมค์วิ่งกลับมาเข้าในส่วนของตัวภาคปีด้านล่างได้เลยนะครับแต่ว่ากรณีที่คุณจะใช้2ช่องตรงนี้นะครับคุณก็ต้องมาตัดสัญญาณระหว่างตัวชิปบลูทูธกับตัวภาคปีออกก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าหากคุณจะวนสัญญาณชิปบลูทูธไปปีไมค์เนี่ยคุณก็ต้องมาตัดตัวลายวงจรออกจากภาคปีกันก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเป็นการเอาสัญญาณจากปีไมค์มาจ้ำแทรกเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีตรงนี้ครับผมมันจะทำให้สัญญาณปีไมค์แบบนั้นมันเบาครับแต่ว่าถ้าหากเราไปวนสัญญาณมันจะดังพอดีกันนะครับผมในกรณีที่คุณจะใช้2ช่องนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับคุณก็ต้องมาสับสวิตช์ในส่วนของตัว3 อันตรงนี้ลงนะครับผมมันจะเป็นสวิตช์ RGL นะครับสวิตช์3ตัวนี้นะครับมันจะมีหน้าที่ก็คือว่าเขาจะเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างชิปบลูทูธลงมาภาคปีนะครับเวลาคุณจะวนสัญญาณคุณก็ต้องมาตัดสัญญาณเดิมออกก่อนเนาะไม่งั้นมันจะวนไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือหลักการเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อพวกปีไม่ปีโทนแล้วก็ตัวรับสัญญาณบลูทูธอีกครั้งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ลูกเล่นต่อมานะครับที่ตัว HT21 2G เขาไม่มีนะครับผมก็คือช่องซับเอาครับถ้าหากคุณไม่พอใจซับของตัว HT21 3G ตัวนี้นะครับคุณสามารถหาแอมจิ๋ว 2.0 มานะครับหรือว่าเป็นแอมจิ๋วโมโนมาก็ได้เอามาต่อออกไปขับซับช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำหลังจากแนะนำวิธีการเชื่อมต่อพวกปีไมค์ปีโทนแล้วก็ตัวรับสัญญาณบลูทูธอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนของตัวลูกเล่นพิเศษก็มีประมาณนี้ถัดมาดูในส่วนของตัวชุดคอมโพเนนต์กันเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ IC ต่างๆที่อยู่บนตัวบอร์ดนะครับอันดับแรกที่ผมจะให้ดูเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวภาคปีครับจะเป็นออฟแอมปรุงแต่งสัญญาณเสียงครับซึ่งเขาจะให้ออฟแอมมาอยู่4ตัวนะครับผม1 2 3 4ซึ่งทั้ง4ตัวนะครับจะเป็นรหัสเบอร์ HG532 ครับผมก็เป็นเบอร์คู่บุญของทางวูชินะครับเขาก็เลือกใช้แต่เบอร์นี้แหละแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟครับเขาจะให้มาอยู่2ตัวนะขนาดเท่ากันทั้งคู่นะครับโดยที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นของทางนิชิคอนครับขนาดก็อยู่ที่ 4,700 ไมโครฟาราด50 โวลต์นะประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านล่างนะครับผมเขาก็จะให้คาปาที่เป็นแบบว่าโซลิดมานะครับอยู่ในภาคตัวลดแรงดันไฟนะก็จะให้มาอยู่3ตัวนะครับเป็นรหัสเดียวกันเลยนะครับผม100 ไมโครฟาราด16 โวลต์แล้วก็เขาจะมี IC regulator มาให้2ตัวนะครับทั้ง2ตัวก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับก็เป็นเบอร์ 78M12 ครับแล้วก็เขาจะมี IC regulator ให้อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ 78M05 แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นในส่วนของตัวภาคกองไฟครับภาคกองไฟเขาจะเปลี่ยนขดลวดตัว L แบบใหม่นะครับผมเขาจะไม่ได้ใช้เหมือนในตัว HT21 ตัวแรกครับเขาก็ยังคงใช้เป็นตัวใหม่นะครับผมเหมือนตัว HT21 2G นะครับเป็นขดลวดแบบนี้เลยส่วนเบอร์ก็ตามนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของตัวคาปาให้ด้วยคาปาก็เบอร์ตามนี้เลยประมาณนี้ครับสำหรับตัวอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนบอร์ดเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง
ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับโล่งๆเนื่องจากว่าอุปกรณ์ส่วนมากมันจะเป็นแบบ SMD ครับมันจะแปะอยู่ทางด้านหน้าด้านบนเท่านั้นนะครับผมด้านล่างก็สกินแค่คำว่า ZK-HT213G นะครับแล้วก็มีแอปด้วยนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านหน้านะครับผมที่เป็นตัวเพจด้านหน้านะเขาก็จะมี serial number ให้นะครับของแท้เขาจะมีแบบนี้ทุกตัวนะถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าอาจจะไม่ได้ของแท้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเป็นจุดเล็กๆน้อยๆครับเวลาสังเกตของแท้ของปลอมแล้วก็ผมจะให้ดูสกรีนตรงนี้นิดนึงนะครับผมสกรีนตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นตรงนี้ไอตัว3พินตรงนี้นะครับมันเป็นอะไรนะบลูทูธเอาครับผมเนี่ยแต่ว่าบนบอร์ดเนี่ยเขาจะเขียนคำว่า to my board audio in นะครับหมายถึงว่าเอาช่องตรงเนี้ยไปต่อเข้า input ของไอตัวปีใหม่นะครับมันเป็น output นะแต่ว่ามันเขียนบอกว่าเวลาต่อเนี่ยให้เอาไปต่อตัว input ของตัวปีใหม่นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นช่อง input ของไอตัวแอมจิ๋วตัวนี้นะแต่ว่าเขาจะสกรีนมาว่าto my board audio out นะครับก็คือว่าต่อสัญญาณจากไอตัว output ของปีใหม่นะครับผมหรือว่า QCC audio out นะครับก็คือว่าต่อ output จากตัวชิปรับสัญญาณ Bluetooth QCC เนี่ยมาเข้าตรงนี้นะครับผมง่ายๆก็คือว่าอันบนเนี่ยมันจะเป็น output ส่งสัญญาณออกไปยังอุปกรณ์อื่นนะครับส่งไปยังพวกอุปกรณ์ปีใหม่ปีโทนแล้วก็ค่อยเอาสัญญาณออกมาจากปีใหม่ปีโทนวิ่งกลับมาเข้าข้างล่างตรงนี้นะครับผมประมาณนี้แหละเผื่อใครสับสนเนาะ เพราะว่าเขาเขียนบอกว่าต้องเอาไปเชื่อมต่อกับตัวไหนนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยด้านบนมันเป็น output ด้านล่างมันเป็น input นะอย่าไปสับสนกับตัวสกรีนที่เขาให้มานะครับผมสกรีนที่เขาให้มานี่หมายถึงว่าเอาไปต่อกับช่องที่ชื่ออย่างนี้บนบอร์ดพวกปีใหม่ปีโทนหรือว่าตัว QCC นะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์เสริมแล้วก็เชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วขับซับเข้ากับแอมจิ๋ว HT213G ตัวนี้ครับต่อมาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมกันเลยนะครับอุปกรณ์เสริมตัวแรกที่ผมจะนำมาเชื่อมต่อนะครับจะเป็นตัวชิปรับสัญญาณบลูทูธแยก ZK-QCC5125 ครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้นะครับเสียงดีกว่าชิปบลูทูธเดิมๆติดเครื่องเยอะแยะมากมายนะครับเนื่องจากว่าเขาได้อุปกรณ์เป็น Audio Gate ตัวชิปบลูทูธก็รองรับพวก aptX หรือว่า LDAC ด้วยนะครับผมถ้าใครได้ใช้งานณจุดนี้ก็ถือว่าคุ้มมากครับสำหรับตัวรับสัญญาณบลูทูธตัวนี้วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากนะครับอันดับแรกคุณต้องมาสับสวิตช์3ตัวตรงนี้ลงก่อนนะครับเนี่ยหลายคนมักจะพลาดนะครับที่เห็นมาคอมเมนต์ถามผมนะให้สับสวิตช์3ตัวนี้ลงก่อนนะครับเพื่อตัดตัวรับสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องออกจากตัวบอร์ดตรงนี้นะครับผมแต่ว่าการที่จะใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับคุณก็จะไม่สามารถใช้ตัว USB Flash Drive แล้วก็ตัว AUX ภายในเครื่องได้นะครับเนื่องจากว่า USB Flash Drive แล้วก็ตัว AUX เนี่ยมันจะวิ่งผ่านตัวชิปบลูทูธนะครับผมก็คือว่าถ้าหากคุณสับสวิตช์3ตัวนี้ลงนะครับไอ้3ตัวเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับผมมันจะใช้ได้แค่ตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกเท่านั้นนะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับให้คุณนำสัญญาณออกจากตัว output ของตัวรับ QCC ตัวนี้นะครับ output ตรงนี้ output ก็คือการส่งสัญญาณออกนะครับ input ก็คือการรับสัญญาณครับแล้วเราก็เอามาเข้าในส่วนของตัว input ของภาคปีนะครับมันจะอยู่ด้านล่างนะประมาณนี้ครับคุณก็จะสามารถใช้งานบลูทูธตัว QCC ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าของเดิมคุณจะใช้ไม่ได้นะคุณก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อปีใหม่นะครับผมอย่างปีใหม่ที่ผมจะเอามาเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นปีใหม่ของทาง Wuxi เองนะครับจะชื่อว่า ZKM ครับซึ่งผมก็ได้รีวิวไปเรียบร้อยครับก็ไปดูกันได้นะครับมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะที่เป็นรุ่นเก่ามันมีปัญหารุ่นใหม่เขาก็ออกเวอร์ชันปรับปรุงมานะครับผมก็รีวิวไปทั้ง2ตัวนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าผมเปรียบเทียบทั้ง2ตัวให้ดูด้วยนะถ้าใครจะซื้อก็ซื้อตัวใหม่เท่านั้นนะครับตัวใหม่มันจะไม่มีอาการ
การเสียงดรอปแล้วก็มันจะไม่มีอาการเสียงซ่าเยอะเหมือนตัวเก่านะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีงามของมันเนาะวิธีการเชื่อมต่อปีใหม่ถ้าหากคุณจะใช้ชิปบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับผมคุณก็ต้องมาสับสวิตช์3ตัวตรงนี้ลงกันก่อนนะจะเหมือนกับตัวการเชื่อมต่อบลูทูธ QCC ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับผมสับสวิตช์ลงก่อนครับตัดสัญญาณกันก่อนเนื่องจากว่าเราต้องวนสัญญาณจากชิปรับสัญญาณบลูทูธวิ่งไปเข้าในส่วนของตัวปีใหม่แล้วเอาสัญญาณเสียงจากตัวปีใหม่วิ่งกลับเข้ามาในส่วนของตัวภาคปีเครื่องนะครับวิธีการเชื่อมต่อก็ให้ต่อจากช่องบนนะครับช่องบนมันจะเป็นเอาต์พุตของบลูทูธนะแล้วก็เอามาเข้าช่อง Input ของตัวปีใหม่นะครับ Input ของตัวปีใหม่มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็เอาสัญญาณ Output ของตัวปีใหม่นะครับวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีของเครื่องแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับวิธีการเชื่อมต่อเอาง่ายๆก็คือว่าคุณก็ยิงสัญญาณจากตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีใหม่แล้วเอาสัญญาณจากตัวปีใหม่วิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีเครื่องหรือว่าถ้าหากคุณไม่อยากใช้ตัวชิปรับสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องนะครับคุณสามารถใช้ชิปรับสัญญาณบลูทูธแยก QCC ได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยคุณก็เอาเอาต์พุตจากตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับวิ่งไปเข้าในส่วนของตัวปีใหม่สัญญาณมันจะวิ่งเป็นสเต็ปอย่างนี้นะสัญญาณจะออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัวภาคปีเครื่องครับประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัวปีใหม่ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อตัวปีโทนเข้ากับตัวแอมจิ๋ว HT213G นะครับโดยปีโทนที่ผมเลือกมานะครับจะเป็นปีโทน ZK-Pro 1นะครับซึ่ง ZK Pro 1ตัวนี้มันจะเป็นปีโทนแบบ 2.1 Channel นะครับเสียงค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้พวกคาปา Audio Gate แล้วก็เขาเปลี่ยนเบอร์ of amp นะครับผมเขาจะใช้เป็นเบอร์ 2068D นะครับเหมือนตัวรุ่นพี่อย่าง AS21P เลยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นปีโทนที่ให้เสียงค่อนข้างที่จะดีมากครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่ามันเป็นปีโทนแบบ 2.1 Channel นะครับมันสามารถส่งสัญญาณที่เป็นสเตอริโอออกไปได้แล้วก็ส่งสัญญาณที่เป็นตัวซับวูฟเฟอร์ออกไปยังแอมอีกตัวหนึ่งได้นะครับถ้าใครคิดภาพไม่ออกมันก็เหมือนแอมรถยนต์ตัวหนึ่งเลยครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับวิธีการเชื่อมต่อก็คล้ายกับการเชื่อมต่อตัวปีใหม่นะถ้าหากเราจะใช้สัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับให้เราทำการยิงสัญญาณออกจากบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องแล้วก็วิ่งมาเข้าในส่วนของตัว Input ของตัวปีใหม่ปีโทนนะครับมันจะอยู่ตรงนี้จากนั้นนะครับตัวปีโทนเขาจะมีตัว Output อยู่2แบบนะครับผมเขาจะมีตัว Output ที่เป็นอันบาลานซ์กับที่เป็นบาลานซ์ครับเวลาเราจะใช้งานกับแอมจิ๋วบ้านๆของเราเนี่ยนะครับเราต้องใช้แบบอันบาลานซ์นะส่วนแบบบาลานซ์เนี่ยเขาจะใช้กับแอมจิ๋วบางตัวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแอมบ้านซะส่วนใหญ่นะครับผมเราต้องมาใช้ตัวอันบาลานซ์นะครับซึ่งอันบาลานซ์เขาจะมีตัวสเตอริโอแล้วก็ตัวซับวูฟเฟอร์ให้นะครับคุณต้องมาใช้ตัวสเตอริโอนะครับเพื่อยิงเข้าไปในส่วนของตัวแอมจิ๋วหลักของเรานะก็ให้ต่อสัญญาณจากช่องสเตอริโอออกไปนะครับช่องตรงนี้นะที่เขียนว่าสเตอริโอครับแล้วก็กลับเข้าไปในส่วนของตัวแอมจิ๋วแค่นี้ครับผมแล้วก็ถ้าหากเราไม่อยากใช้ตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับคุณก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ตัว QCC ได้นะครับผมก็ต่อ Output จากตัว QCC นะครับวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีโทนแค่นี้ครับมันก็จะเป็นการยิงสัญญาณจากตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC ภายในเครื่องQCC ภายนอกวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีโทนแล้วก็วิ่งมาเข้าในส่วนของตัวแอมจิ๋วครับแล้วก็ถ้าหากคุณอยากจะต่อตัวซับแยก
จากตัวปีโทนตรงนี้คุณก็ต่อได้เช่นกันนะครับเนี่ยมันจะมีช่องซับตรงนี้นะครับคุณต่อแบบนี้แล้วก็ไปหาแอมป์จิ๋ว 2.0 แบบนี้มานะครับอันนี้เป็นตัว ZK-3002 ครับเป็นแอมป์จิ๋ว 2.0 600 วัตต์สามารถบิดโมโนได้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็รีวิวไปเรียบร้อยเช่นกันครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้ครับซึ่งมันจะมีกำลังขับของตัวแอมป์นะครับผมเนี่ยเอาไปขับซับตั้ง600 วัตต์นะครับเยอะกว่าตัวแอมป์จิ๋ว HT213G ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้คุณก็ได้แอมป์จิ๋วตัวนี้ไปขับซับช่วยแอมป์จิ๋วตัวนี้แล้วนะครับผมแค่นี้ครับวิธีการเชื่อมต่อถัดมาเรามาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อแอมป์จิ๋วขับซับให้กับแอมป์จิ๋ว HT213G กันเลยนะครับถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัวช่องซับ220 วัตต์ที่เขาติดมากับเครื่องเนี่ยคุณก็สามารถไปหาแอมป์จิ๋วที่มันเป็นแอมป์จิ๋ว 2.0 หรือว่า 1.0 มาก็ได้นะครับเอามาเพื่อจะใช้ในการขับซับช่วยนะครับเนื่องจากว่าแอมป์จิ๋ว 2.0 1.0 ทั่วไปเนี่ยเขาสามารถขับไอตัวฟูลเลนหรือว่าขับเป็นตัวย่านต่ำๆอย่างตัวซับวูเฟอร์ได้นะครับผมอย่างตัวที่ผมหยิบมาเนี่ยมันจะเป็นรุ่น ZK-3002 ครับตัวนี้ก็มีกำลังขับสูงสุด600 วัตต์เลยนะครับผมสามารถทำเป็นตัวสเตอริโอได้บิดโมโนได้นะครับผมอันนี้ง่ายมากเลยหรือว่าถ้าหากใครจะใช้แบบว่าให้แอมป์จิ๋วขับซับมันมีกำลังขับเท่ากับเครื่องคุณก็ไปซื้อตัว ZK-1602 มาต่อก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งผมก็รีวิวไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะต่อให้ดูนะครับว่ามันมีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับเนี่ยถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่อง3พินอยู่ด้านซ้ายของตัวบอร์ดครับเขาจะเขียนว่าบอร์ดนี้ไม่มีเขียนมานี่นะเนื่องจากว่าบางบอร์ดนะครับเขาจะเขียนว่านี่ไงซับเอาครับผมซับวูฟเฟอร์ออดิโอเอาท์พุตครับเขาจะเขียนไว้ด้านหน้านะเล็กๆให้คุณต่อสัญญาณจากช่องซับเอานะครับวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วที่เป็นแอมป์จิ๋วขับซับช่วยแค่นี้ครับจบแล้ว ง่ายไหมครับง่ายมากครับคุณไม่ต้องไปหาจุดจัมป์นั่นโน่นนี่ครับคุณต่อแค่สายเส้นเดียวแค่นี้ครับคุณก็ได้แอมป์จิ๋วตัวหนึ่งมาขับซับช่วยแอมป์หลักแล้วครับก็มีแค่นี้แหละครับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันเลยครับว่าแอมป์จิ๋ว HT213G มันยังคงคุณภาพเหมือนเดิมไหมโอเคครับผมก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวเซตติ้งที่ผมใช้งานกันเลยนะครับผมก็จะใช้กับตัวตู้ลำโพงระบบ 2.1 Channel ในส่วนของตัวตู้ซ้ายขวานะครับจะเป็นตู้2ทางทรงสูงครับโดยจะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8 โอห์มนะส่วนดอกด้านล่างเนี่ยจะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์แพดออดิโอนะครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8 โอห์มเช่นกันโดย2ดอกเนี่ยผมเอามาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมต่อผ่านคาปาเราจะนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนครับก็คือตู้ลำโพงซ้ายขวาเนี่ยตกตู้ละ8 โอห์มนะส่วนตู้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมเป็นสูตรแบนพาร์ทลมหน้าดอกโดยเป็นสูตรของทางร้านพี่แบงค์ BJ Sound นะครับชื่อสูตรว่าสูตรน้ำเต้นครับถ้าใครชอบก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้ครับเนื่องจากว่ามันสามารถทำให้น้ำในขวดที่วางอยู่หน้าพอร์ตเนี่ยเต้นได้นะครับอันนี้ก็คือที่มาของชื่อสูตรน้ำเต้นครับส่วนดอกด้านในเนี่ยจะเป็นดอกซับขนาด 6.5 นิ้วจากทางแบรนด์ Sony นะครับผมเป็นตัว Sony ขอบแดงโดนัทโตครับตัวนี้มีสเปคกำลังขับสูงสุดอยู่ที่200 วัตต์นะครับผมเป็นไว้เดียว4 โอห์มครับผมก็คือลงไว้4 โอห์มนั่นแหละสำหรับตัวซับนะแล้วก็ในตัวของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวแหล่งจ่ายไฟจากสวิตชิ่ง12 โวลต์จ่ายไฟสูงสุด100 แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์นะเอามาผ่านสเต็ปอัพ40 แอมป์ 1,800 วัตต์นะครับเพื่อเพิ่มแรงดันไฟครับในส่วนของตัวแรงดันไฟเนี่ยผมจะอัดไปเป็น36 โวลต์เต็มสเปคเลยครับแล้วก็ตัว preset ของแอมป์จิ๋วนะครับผมจะปรับตามนี้นะ VCQ แล้วก็ตัววอลลุ่มของซับวูฟเฟอร์นะครับผมปรับไปที่บ่าย 2ส่วนตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ IL Channel ผมปรับไปประมาณเที่ยงครับแล้วก็ตัวเมนวอลลุ่มนะครับผมปรับไปเที่ยงครับผม
แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับจะมีหน้าจอแสดงความดังแล้วก็ความถี่ให้ดูด้วยนะครับชื่อแอปว่า Audio Spectrum Analyzer Pro ครับถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้ครับมันเป็นแอปที่ดีมากแล้วที่สำคัญคือมันฟรีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเสียงกันเลยครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้าง We are not responsible for causing any ear damage. Damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Sinayang, bulyang papi, bulyang. DJ Christian Naive. Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Sinayang, bulyang papi, bulyang. DJ Christian Naive. Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Sinayang, bulyang papi, bulyang. DJ Lovely. G1 Motor.
DJ Java Mix Club DJ Car Remix Monsters DJ Java Mix Club DJ Car Remix Supersonic de Frega
เคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันเลยครับผมก็จะดึงข้อมูลมาจากชุดที่ผมเทสไปเมื่อกี้นั่นแหละในส่วนของตัวการใช้พลังงานนะครับมันก็จะกินเฉลี่ยประมาณสัก100ถึง150 วัตต์นะครับจังหวะที่แบบว่าฟังเพลงชิลๆมีเบสหนักบ้างเบาบ้างนะครับแต่ว่าจังหวะที่กินหนักจริงๆนะครับเวลาที่เบสมาเยอะๆนะมันจะพีคไปประมาณสัก223 วัตต์นะครับถ้าหากตีเป็นกระแสนะครับก็จะกินกระแสประมาณสัก 6.2 แอมป์ที่ไฟ36 โวลต์นะครับผมก็ไม่ถือว่ากินเยอะนะได้ความดังระดับเนี้ยแต่ว่ากินไฟแค่220 วัตต์ผมถือว่ากินไฟน้อยมากครับถือว่าได้ความดังที่เยอะพอประมาณนะครับเพราะว่าผมฟังจนหูผมมันหมดนะครับผม อันนี้ก็ถือว่ากินไฟน้อยแต่ว่าได้ความดังเยอะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25 องศานะครับก็ดึงผลมาจากการเทสที่เทสให้ดูไปเมื่อกี้เลยครับในส่วนของตัวความร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะชี้บอกแต่ละจุดไปนะครับเริ่มต้นที่ตัว Heatsink IC กันก่อนนะ Heatsink IC นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 45.4 องศาเซลเซียสถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว Op Amp ครับตัว Op Amp ก็ร้อนประมาณสัก 37.6 องศาเซลเซียสถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปบลูทูธครับก็จะร้อนประมาณสัก 35.1 องศาเซลเซียสถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาครับก็จะร้อนประมาณสัก 37.4 องศาเซลเซียสถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดกรองไฟของ RL ครับก็จะร้อนพอๆกันครับร้อนประมาณสัก 14.7 องศาเซลเซียสแล้วก็ถัดมาครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดกรองไฟของซับครับก็จะร้อนประมาณสัก 14.1 องศาเซลเซียสถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเทอร์มินอลต่อชุดลำโพงครับก็จะร้อนประมาณสัก 42.4 องศาเซลเซียสสุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของตัวแจ็คไฟเลี้ยง DC ครับก็จะร้อนประมาณสัก 45.9 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดนะครับจะอยู่ในส่วนของตัวแจ็ค DC นะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็ร้อนกว่าตัว IC นิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเฉลี่ยพอๆกันครับประมาณสัก45 องศาเซลเซียสก็ไม่ถือว่าร้อนนะครับความร้อนระดับนี้ก็สบายๆครับคุณจะเอาไปอัดทั้งวันก็ได้แต่ว่าถ้าหากคุณจะไปต่อและแบบว่าอัดหนักๆนะครับผมก็แนะนำให้ต่อไฟเลี้ยงเข้าช่องเทอร์มินอลที่เป็นถอดเข้าถอดออกตรงนี้นะครับผมอย่าไปใช้พวกไอตัวแจ็ค DC แบบนี้ครับเพราะว่ามันเป็นแจ็ค DC ที่แบบว่าขาข้างในมันเล็กๆนะครับผมเวลาใช้ไปนานๆมันจะร้อนแล้วมันจะละลายติดกันได้นะครับคุณก็ใช้เป็นตัวสายไฟเสียบเข้าตรงนี้เลยก็ดีนะครับผมประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องความร้อนก็ไม่ถือว่าร้อนครับอุณหภูมิระดับนี้เย็นๆสบายๆครับผมเทสร้อนกว่านี้ก็มีมาเยอะนะครับผม60-70 องศาในห้องแอร์เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าตอนนี้แค่40 องศาสบายๆครับถัดมาก็จะเป็นสรุปในส่วนของเรื่องเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแยกให้ฟังแยกเป็นเรื่องๆไปครับเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องมิติเวทีเสียงครับเท่าที่ผมได้ฟังมานะเวทีมันก็กว้างในระดับกลางๆครับไม่ได้แคบมากแต่ก็ไม่ได้กว้างจนดีเลยแต่ผมก็แอบเสียดายนะครับไหนๆก็พัฒนามาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็น่าจะทำให้มันกว้างมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเท่าที่ผมได้ฟังมาเนี่ยมันก็กว้างพอๆกับตัว 2G เลยครับอันนี้ก็เซ็งนิดนึงนะครับผมน่าจะทำให้ดีเพิ่มขึ้นกว่านี้ได้อีกสักนิดครับผมประมาณนี้ถัดมาก็จะเป็นการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับเท่าที่ผมได้ฟังมานะมันก็แยกได้ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันดีนะครับเครื่องดนตรีไม่ชนกันแล้วก็ไม่ได้ชนกับพวกเสียงคนร้องด้วยแต่ว่าพวกเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์มันก็ขุดมาได้ดีนะครับแต่มันขุดอาจจะไม่ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คล้ายๆกับของเดิมเลยครับคล้ายๆกับตัว 2G เลย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงกลางครับเสียงกลางตัวนี้ก็ถือว่ามีความออกทางโทนใสๆนะครับผมถ้าใครไม่ชอบ
โทนขุ่นๆโทนอบอุ่นก็น่าจะชอบตัวนี้ครับเนื่องจากว่าเสียงกลางค่อนข้างที่จะติดใสพุ่งดีครับแต่ว่าเวลาคุณเร่งเสียงกลางเยอะๆมันจะติดอาการผ้านิดนึงนะครับผมอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับตัว 2G เลยครับอันนี้พูดตามตรงครับอาการเดียวกันเด้เลยถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมนะครับเสียงสูงเสียงแหลมก็ทำได้ดีนะครับผมเสียงสูงก็มีเยอะพอสมควรครับคุณไม่ต้องเร่งเยอะก็ได้เสียงสูงก็มาในรอบต่ำๆแล้วครับอันนี้ก็ขอชื่นชมครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับหรือว่าเสียงซับผมจะแยกเป็นตัว RL แล้วก็ตัวซับนะตัว RL นะครับก็ถือว่ามีเสียงเบสอยู่ระดับหนึ่งเลยนะแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามากเท่าพวก Amjiu 2.0 นะครับมันก็มีพอให้มันมีมิติเวทีเสียงเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับในส่วนของตัวเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์ผมก็ยังรู้สึกถึงความแข็งความกระด้างของตัวซีรีส์ HT เดิมๆนะครับมันก็สืบทอดมาจากตัว HT รุ่นแรกมายังรุ่นที่2แล้วก็มายังรุ่นที่3ตัวนี้นะครับเสียงเบสออกไปแนวเดียวกันเด๊ะๆเลยครับผมมีความแข็งมีความกระด้างฟังสนุกครับแล้วมันจะคางค่อนข้างที่จะเพราะมากครับในส่วนของตัวเสียงเบสถ้าคุณชอบฟังแนววัยรุ่นหรือว่าเพลงลูกทุ่งนะครับผมที่คางเบสเพราะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับผมมันจะไม่ติดโทนนุ่มเลยครับมันก็จะออกสไตล์ฟังสนุกที่คนไทยชอบฟังกันก็ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวเรื่องเสียงถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความดังครับส่วนตัวผมมองว่าทั้งตัว RL แล้วก็ตัวซับดังค่อนข้างที่จะพร้อมกันดีนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่า Amjiu HT21 3G ตัวเนี้ยก็ยังดังในรอบต่ำๆนะครับก็คือว่าคุณไม่ต้องเร่งโวลูมเยอะความดังก็มามหาศาลนะครับอันนี้มันจะเป็นข้อดีของพวกซีรีส์ HT เลยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับตัว HT21 2G เด๊ะๆเลยนะครับผมก็คือว่าความดัง RL แล้วก็ตัวซับมาพร้อมกันแล้วที่สำคัญคือมารอบต่ำประมาณนี้ครับความดังนี้หายห่วงเลยครับดังมากถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนครับเท่าที่ผมไปลองฟังมานะไอแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันก็ยังแอบมีเสียงรบกวนคางเป็นแบ็กกราวด์อยู่พื้นหลังนิดนึงนะครับผมถ้าคุณไม่สังเกตอาจจะมองไม่ออกนะเพราะว่าอันเนี้ยผมนั่งอยู่หน้าตู้ลำโพงเลยแล้วผมก็แอบได้ยินเสียงมันออกมาจากลำโพงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มานั่งหน้าตู้อันนี้อาจจะไม่ได้ยินนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋ว HT21 2G ตัวก่อนหน้านี้ผมก็ฟังมาประจำนะมันก็ไม่มีเสียงรบกวนนะครับมาเจอตัวนี้แหละครับผมที่มันเริ่มมีเสียงรบกวนน่าจะเดาว่าเพราะว่าใช้ชิปบลูทูธคนละตัวได้แหละครับมันอาจจะทำกาวมาคนละแบบหรือว่าชิปบลูทูธตัวใหญ่ตัวเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องระบบกาวไม่สู้ตัวเล็กนะครับมันก็เลยทำให้มีเสียงรบกวนค้างมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับผมวันนี้ผมยังถือว่าให้ผ่านนะขนาดผมเป็นคนที่แบบว่าซีเรียสเรื่องเสียงรบกวนมากนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับตัวนี้ครับมันก็ถ้าไม่สังเกตแล้วก็ไม่ได้มองเห็นมันนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยผมเป็นคนสังเกตมากครับผมก็เลยได้ยินเสียงที่มันเป็นเสียงน้อยคลางออกลำโพงนิดนึงเท่านั้นแหละครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อดีข้อเสียครับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวคุณภาพเสียงโดยรวมครับผมมองว่าคุณภาพเสียงทั้งตัว RL แล้วก็ตัวซับเนี่ยมันฟังเพลงได้ทุกแนวนะครับอันนี้ก็ให้โอเคมากครับในส่วนนี้ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องฟังก์ชันลูกเล่นที่เขาให้มาครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ต่อปีโทนปีไม่หรือว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC มันก็ทำได้หมดครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่ามันมีช่องซับเอาให้ด้วยนะครับผมถ้าหากคุณไม่พอใจไอตัวกำลังขับ220วัตต์คุณก็หาแอมป์ขับซับมาขับซับดอกใหญ่ๆได้เลยนะครับผมอย่างตัว ZK3002 ก็กำลังตั้ง600ครับเอาไว้ขับพวก10นิ้วแม่เหล็ก 2-3 ชั้นสบายๆครับอันนี้หายห่วงเลยเนาะเนื่องจากว่าหลายคนครับชอบคาแรคเตอร์เสียงของตัวเสียงซับของพวกซีรีส์ HT ครับแต่ว่าไอตัวซับภายในเครื่องมันแค่220วัตต์ไงมันก็ขับได้สุดแค่พวก10นิ้วแม่เหล็กชั้นเดียวนะครับผม10นิ้วแม่เหล็ก 2-3 ชั้นมันขับไม่ได้ครับคุณก็แค่ไปหา
แอมมาต่อขับซับช่วยแค่นั้นแหละครับผมมันก็ขับได้แล้วข้อดีถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของการรองรับ input สัญญาณครับแอมจิ๋วตัวนี้ก็ให้ input สัญญาณมาครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว USB flash drive ตัวสัญญาณอนาล็อกทั้งตัว3พินแล้วก็ตัว AUX แล้วที่สำคัญก็ตัวบลูทูธนะครับผมก็มีมาให้หมดเลยบลูทูธก็รองรับตัวแอป Wuxi Audio App ด้วยถึงแม้ว่าจะปรับ EQ ไม่ได้แต่ว่าก็เปลี่ยนพวก input สัญญาณได้เปลี่ยนชื่อบลูทูธได้นะครับผมคุณจะตั้งชื่อเท่ๆก็แล้วแต่คุณเลยครับอันนี้ก็มีให้ครบๆเลยครับผมข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับแอมจิตตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับถึงเห็นว่าแรงขนาดนี้แต่ไม่ร้อนเลยครับอันนี้สบายใจหายห่วงขนาดผมแบบว่าใช้ไฟ36โวลต์ลงซับ4โอห์มนะครับมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะครับผมอยู่สบายๆเลยแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องการใช้พลังงานครับการใช้พลังงานก็ทำได้ดีนะครับกินไฟแค่200กว่าวัตต์เองแต่ว่าได้ความดังแบบว่าที่ผมฟังในห้องแล้วหูอื้อนะมันก็ถือว่าประหยัดไฟมากนะครับผมในส่วนของข้อดีก็มีประมาณนี้ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อเสียครับข้อเสียเรื่องแรกผมจะบ่นเกี่ยวกับตัว Wuxi Audio App ที่เชื่อมต่อแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมซึ่งเขาให้มามันก็ดีครับแต่ว่ามันไม่สามารถปรับ EQ ได้ครับมันไม่สามารถใช้แบบว่า full function ได้นะอันนี้ก็ฝากทาง Wuxi ให้แก้ไขด้วยนะครับถ้าจะทำให้มันแบบว่าสมบูรณ์ทำตัวใหม่มากก็ทำให้มันได้ใช้งานครบๆหน่อยเนาะเนื่องจากว่าบางคนเขาไม่อยากไปใช้งานพวกแอป third party ปรับนะครับเขาอยากใช้งานแอปของทาง Wuxi เองนะครับผมอันนี้ก็ฝากให้ทาง Wuxi ได้แก้ไขด้วยเนาะข้อเสียต่อมานะครับก็จะเป็นข้อเสียที่แบบว่าผมเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับซึ่งผมต้องพูดไว้ก่อนนะครับผมว่าอาการนี้คุณอาจจะเจอหรือคุณอาจจะไม่เจอเลยนะเพราะว่าบางวันผมฟังแล้วเจอบางวันผมฟังแล้วไม่เจอนะครับมันก็คือปัญหาอาการบลูทูธกระตุกนะครับซึ่งอาการบลูทูธกระตุกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าคุณฟังเพลงไปเสียงมันจะแบบว่าหายไปพักนึงแล้วก็มาใหม่นะครับผมทั้งตัว RL แล้วก็ตัวซับเลยซึ่งอาการแบบนี้มันจะสุ่มเกิดครับบางทีก็เป็นบางทีก็ไม่เป็นแล้วมันจะเป็นกับตัวชิปบลูทูธที่มันเป็นตัวชิปใหญ่แบบนี้นะครับผมเป็นแทบทุกตัวเลยครับสุ่มเกิดเลยแต่ว่าถ้าหากเป็นชิปบลูทูธเล็กๆอย่างตัวเล็กที่อยู่บนตัว HT212G ตัวนั้นไม่เป็นนะครับมันจะมาเป็นตัวนี้แหละซึ่งปัญหาตรงนี้สุ่มเกิดนะครับบางคนอาจจะไม่เจอบางคนอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างบางคนอาจจะเจอบ่อยก็มีนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่แก้สักทีนะผมก็ฝากด้วยนะครับฝาก Wuxi เรื่องให้แก้ไขตรงนี้หน่อยนะข้อเสียต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนครับเสียงรบกวนก็อย่างที่ผมบอกไปครับมันแอบมีคางออกลำโพงนิดนึงเนาะก็ฝากให้ทาง Wuxi ได้แก้ไขด้วยนะครับผมให้แบบว่ามันเงียบสงัดไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงน้อยเข้าเลยอันนี้จะดีมากครับสำหรับข้อเสียก็มี3เรื่องหลักๆแค่นี้แหละครับผมสุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมจิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมก็มองว่าน่าเล่นอยู่นะครับผมเรื่องเสียงมันก็ทำได้ดีลูกเล่นมันก็มีให้เยอะมีให้แผ่วๆนะครับผมมันอัปเกรดมาจากตัว 2G ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับแล้วที่สำคัญคือราคามันไม่ได้แตกต่างจากตัว 2G เลยครับราคามันก็เฉลี่ยเท่าๆกันนะครับผมก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับแต่ถ้าหากถามว่าคนที่ซื้อตัว 2G มาแล้วคุณควรอัปเกรดมาเป็นตัวนี้ไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ต้องอัปเกรดมาก็ได้นะครับเนื่องจากว่าคุณภาพของเสียงคาแรคเตอร์ของเสียงมันเหมือนกันเด้ๆนะครับแทบไม่ต่างกันเลยเนื่องจากว่าผมฟังเทียบกันหน้าตู้แล้วผมเอาไฟล์เพลงมาเปิดฟังเทียบกันอีกครั้งหนึ่งแบบว่าช็อตต่อช็อตนะครับมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมคุณไม่ต้องเปลี่ยนมาตัวใหม่ก็ได้ครับคุณก็ใช้ตัวเก่าไปก็ดีแล้วครับเนื่องจากว่าตัวเก่ามันใช้ชิปบลูทูธตัวเล็กครับถึงแม้ว่ามันต่อตัวWuxi Audio App ไม่ได้แต่ว่าอาการบลูทูธกระตุกมันไม่มีนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วตัวนี้มันมีครับมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันก็แล้วกันนะครับผมถ้าหากคุณอยากให้ผมเทียบก็คอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับผมถ้าไม่มีอะไรก็ไปแล้วล่ะครับผมถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ nhá